สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจนแล้วข่าวด่วนครับย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับพี่น้องเนาะนะครับนะนี่พยานครับนะขับรถแอลพาดนะครับพยานนะครับนะยานี่เป็นตัวละครอยู่ที่ต่างประเทศนะพี่เนาะวันนี้ครับใครนำคลิปนี้ไปให้ศาลดูครับผมต้องนำเรียนศาลว่าผมเล่านิทานนะครับมันเลยมีสิทธิ์ละเมิดศาลนะครับหรือว่าใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อโพยศาลนะครับนะครับผมไม่รับผิดชอบเนาะเพราะว่าผมแค่เล่านิทานนะครับสิเนาะมาใครสิครับนะมีคำถามที่สังคมเนี่ยเขาตั้งยังสงสัยกันอยู่ออกมาตอบหน่อยได้ปะนะโดยที่ลูกหมาแดงไม่ต้องเสือกเข้าใจปะหรือว่าลูกหมาแดงจะออกมาแก้ตัวเหมือนเรื่องพระก็ได้นะก็ไม่ได้ว่าอะไรจะออกมาแก้ตัวเหมือนเรื่องพระก็ได้แต่คำถามเนี้ยผมเชื่อว่ามีสะดุ้งแน่นอนนะคำถามต่อไปที่ผมตั้งคำถามในนิทานเรื่องนี้ครับนะนิทานเรื่องนี้อยู่ทางภาคเหนือเนาะก็ยังไม่ตอบเลยมึงจะให้แม่นางเอกตอบกูถามก็ไปว่าในเมื่อดุ้งไม่หลับดุ้งก็ต้องเห็นสิจริงปะพูดถูกไหมแม่ในเมื่อดุ้งไม่หลับดุ้งก็ต้องเห็นสิว่าใครเป็นคนมาเอาตุ๊กตาทองหายไปนี่คำถามเนี่ยถามต้องนานแล้วตอบหน่อยได้ไหมจริงปะแล้วถ้าไอคนส่งพระเป็นคนทำเนี่ยนะครับแล้วดุ้งเนี่ยจะกล้านั่งรถไปกับคนส่งพระเหรอจะไปขอความช่วยเหลือจากคนส่งพระเหรอนี่คือคำถามนี่ไงตอบหน่อยดิเอาแค่นี้พอเอาง่ายๆพอแล้วถ้าคนส่งพระเป็นคนทำก็ต้องมี DNA สิจริงป่ะเรื่อง DNA ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะลูกหมาแดงเรื่องเส้นผมเนี่ยมึงเลิกเลยนะเรื่องเส้นผมเนี่ยนะครับก็นายพรานไปเอามาจากโรงพยาบาลไงนั่นเองจริงป่ะทางโรงพยาบาลให้กับทางนายพรานมาไงวัดตัวเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วมันยากตรงไหนนะจริงไหมครับสี่จริงไหมผมพูดถูกไหมนี่เป็นการตั้งคำถามยังไม่ตอบเลยและคำถามมันที่ถามไปก็ไม่ตอบรองเท้ากับรถแมคโครเนี่ยถ้าให้คนส่งพระมันทำเนี่ยมันต้องมีรอยนิ้วมือแล้วก็ไอรองเท้าเนี่ยนั่นตัว DNA หรือเปล่าจริงป่ะ DNA ในรองเท้าเนี่ยเป็น DNA ของใครแมคโครเนี่ยตรวจกันหรือเปล่าหลักฐานตรงนี้มีหรือเปล่าถ้าให้คนส่งพระมันทำเนี่ยมันยังมีข้อสงสัยอีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นเราควรยกประโยชน์ความสงสัยให้แก่จำเลยจริงหรือไม่ใช่หรือไม่นี่เป็นการตั้งคำถามในนิทานเรื่องนี้เฉยๆผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ติดตามคดีนี้ทางภาคเหนือเข้าใจปะที่ติดตามคดีนี้อยู่ทางภาคเหนือเข้าใจปะนี่เป็นการตั้งคำถามที่ถามมาตั้งนานแล้วเมื่อวานก็ถามมันก็ไม่ตอบแล้วมึงยังมีหน้าเสอะนะลูกอีหมาแดงมาถามใครครับมาถามแม่นางเอกเขาคงตอบมึงหรอกนะลูกอีหมาแดงจริงป่ะเพราะฉะนั้นคำถามที่กูถามมึงในนิทานเรื่องนี้ตอบกูได้ใช่ไหมใครก็ได้มาตอบหน่อยก็ได้รองเท้าเนี่ยแล้วไม่โคเนี่ยถ้าให้คนส่งพระเอาไปแต่มันต้องมี DNA สิเอาง่ายๆเลยไม่ต้องรองเท้าไม่โคหรอกตัวของตุ๊กตาทองเนี่ยในร่างของตุ๊กตาทองถ้าไอ้คนส่งพระทำจริงมันต้องมี DNA เขาสิจริงป่ะแล้วเขาจะแบกขึ้นไปยังไงวะ
นะใครจะไปที่ไหนไงใครอุ้มไปยังไงมโนกันไปนั่นมาใส่กระสอบปุ๋ยเลอะเทอะกันไปหมดเลยไหนสิคนต่างจังหวัดอ่ะคนบ้านนอกอ่ะเขาไม่มารู้วิธีการพวกนี้หรอก ถ้าเขาทำจริงๆอ่ะจริงปะแต่อีกคนที่มันแนบเนียนเนี่ยคืออีกคนนึงที่มันทำอะไรแนบเนียนที่รู้ทุกเรื่องผมพูดถูกไหมเนี่ยผมตั้งคำถามเนี่ยตอบหน่อยสิตอบหน่อยสิตอบได้ปะล่ะเพราะฉะนั้นการหลับหรือไม่หลับเนี่ยมันมีอยู่ในรายการผมก็ไม่อยากเปิดนะถ้าผมเอามาเปิดนี่ก็ตอกหน้าอีกนะผมพูดถูกปะน้องดุ้งเคยให้สัมภาษณ์ว่าที่บอกว่าหลับอ่ะกลัวคุณแม่เนี่ยในฐานเรื่องนี้จะเอ็ดเอาแต่คุณแม่ก็บอกว่ามีอะไรก็บอกมาให้หมดมีอะไรก็บอกตำรวจไปฉันไม่เคยสั่งให้ลูกโกหกนะมันมีอยู่ในรายการนะครับ แต่คำถามมันไม่อยู่ตรงนี้หรอกคำถามมันอยู่ว่าดุ้งเห็นใครเอาไปในมึงไม่หลับหรือว่าทะเลาะอะไรกันกับน้องตู้ตาทองอันนี้คือตั้งคำถามจริงปะเพราะพี่น้องสองคนอะถ้าวัยมันไล่เลี่ยกันเนี่ยนะมันก็ชอบมีปัญหากันชอบวิชากันชอบอะไรกันมันเป็นเรื่องปกติผมพูดหน่อยผมพูดถูกปะหรือดุ้งมีปัญหากับน้องตุ๊กตาทองเลยพลาดพลั้งทำอะไรลงไปหรือเปล่านี่เป็นการตั้งคำถามเฉยๆจริงหรือไม่ใช่หรือไม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ผมพูดถูกไหมแล้วก็ปิดบังช่วยกันเนี่ยจริงปะผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้คนโกหกคือใครผมก็ไม่รู้นะจริงปะนี่เป็นการตั้งคำถามเพิ่มอีกหนึ่งคำถามว่าน้องดุ้งได้มีการทะเลาะกับตุ๊กตาหรือไม่จะมีการพลาดพลั้งทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่าจนทำให้น้องงอนเดินหนีไปไหนตุ้มป่องหรือเปล่าหรืออาจจะมีการลงไม้ลงมือกันหรือเปล่านี่เป็นการตั้งคำถามที่ผมมีที่ตั้งคำถามในนิทานเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นนิทานที่ผมแต่งขึ้นมาเองมันไม่มีอยู่จริงไหมครับถ้าผมโยนคำถามไปถามมันจะจุกกันนะจริงนะครับถ้ามึงเล่นหลานสองคนไม่เลิกกูก็จะเล่นมึงนี่แหละกูก็เล่นอย่างนี้แหละถูกไหมฟรีโอเคไหมยังมีอีกหลายคำถามนะยังมีหลายคำถามนะครับโอเคนะ